ตามหาเพื่อนใหญ่เลยครับตกหน้าบ้านฉันด้วยดิเนี่ยคนนี้เหรอเขาขับเรือเนี่ยตามหาเพื่อนนี่เขาขับมานะพอมาเนี่ยตะโกนเรียกเพื่อนน่าจะผู้หญิงตกน่าจะผู้หญิงชื่อผู้น่าจะผู้หญิงเพื่อนตามหาตัวผู้น่าจะเป็นถ้าคุณผู้ชมลองฟังเนี่ยค่ะจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้ชายตะโกนว่าโมโมแต่ว่าโอเคคนที่ถ่ายคลิปเขาอาจจะไม่รู้อยู่ไกลหน่อยค่ะเขาก็ได้ยินเป็นผู้อย่างนี้นะฮะ